เราช่วยกันได้ถึงวันที่พี่เคลียร์ตรงนี้ได้ แล้วเราทำคอนโดเราทำโรงแรมขึ้นมาพี่อยากจะมีความฝันตรงนั้นอีกครั้งเห็นไหมที่เมื่อก่อนตอนนั้นที่ดินเปล่าๆพี่ยังบอกว่าพี่อยากทำคอนโดเห็นไหมพี่ก็ทำได้อยู่แล้วนะคะทีนี้พี่อยากให้ทุกคนมาทำโรงแรมซึ่งตรงนั้นอ่ะเป็นโรงแรมของทุกๆคนนะไม่ใช่โรงแรมของพี่รักใช่ไหมฮะเป็นโรงแรมของทุกๆคนพี่อยากให้หนุ่มมีความฝันตรงนั้นคือหนุ่มเป็นคนเดียวจริงๆนะหนุ่มเป็นคนเดียวจริงๆที่รู้จักกับพี่ในวันที่เป็นที่ดินว่างเปล่าซึ่งไม่ใช่ตรงนี้ด้วยตอนนี้หนุ่มมานั่งตรงนี้แล้วat the tree condominium เชิญชวนให้คนให้มาชมโครงการหน่อยโอ้ต้องทำคือต้องมาด้วยหัวใจจริงๆนะ ต้องมาด้วยหัวใจจริงๆนะคะคือเป็นคอนโดที่แบบหนุ่มก็สัมผัสแล้วว่าอยู่อย่างสุขสบายความเงียบนะคะจะเห็นวิวเห็นวิวทะเลใช่ได้เลยเห็นแม่เรือ